ทำอะไรอย่างนี้ก็ได้เพื่อส่วนนะครับส่วนสำคัญที่จะตั้งค่ากันก็คือเรื่องของตัวที่เป็น removable media หรือว่าพวกอุปกรณ์สื่อ USB นะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยตัวของโปรแกรมเวลาที่เรามีการเสียบ USB เข้ามามันจะยังไม่ทำการสแกน USB ให้นะครับมันแค่จะโชว์เป็นออปชั่นนะครับว่าถามกับเราว่าจะสแกนหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการว่าไม่ได้สิเราเสียบปุ๊บต้องทำการสแกนอัตโนมัติเลยนะเราจะตั้งค่าใน policy ที่เป็นของ notification interactive alert ที่เป็นตัวนี้อีดขึ้นมานะครับผมสนใจที่เป็นตัวของ removable media ตรงนี้เห็นไหมครับว่าถ้าเราติ๊กออกที่ตัวของ art user และปรับที่ด้านหลังครับมันจะเป็นตัว show option นะครับเราปรับเป็นเรื่องของตัว automatic device scan หรือว่า force device scan ได้เลยถ้าเป็น automatic ครับหมายความว่าเราเสียบ USB เข้ามาเนี่ยมันจะสแกนอัตโนมัติแต่จะสแกนจนกว่าจะเสร็จเราถึงจะสามารถใช้งานตัวอุปกรณ์ USB ได้ cancel ไม่ได้นะครับผมส่วนถ้าเป็นตัวของ force device scan เนี่ยสแกนอัตโนมัติเหมือนกันแต่เรามีความสามารถในการจะ cancel การสแกนออกไปได้เพราะว่ามันมีระยะเวลานานเกินไปเผื่อไฟล์มันเยอะนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมแนะนำว่าตั้งค่าได้เลยนะครับป้องกันเรื่องของตัว USB ประมาณนี้เลยครับผมอันนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลครับจะเป็นพาร์ทของฝั่งช่วงเช้าที่เป็นตัวของโปรแกรม Endpoint Security นะครับผมอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าทางผู้เข้าร่วมครับมีคำถามตรงไหนเพิ่มเติมไหมก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับผมครับสวัสดีครับเมื่อกี้ตัวUSB box ครับมันเก็ตซีเรียลมาจากไหนครับตรง serial number ครับเวลาที่เรามีการเสียบตัวอุปกรณ์เข้ามาครับมันจะมีหลอกการตรวจจับให้เลยครับว่าตอนนี้มันมีตัวอุปกรณ์อะไรเข้ามาแล้วเราสามารถเช็คเรื่องของตัว serial จากของตัวหลอกได้เลยหรือเราก็สามารถเช็คเรื่องของตัว serial ครับจากรีพอร์ตของฝั่งคอนโซลได้เหมือนกันครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวไว้ลงทะเบียนดีจะได้แยกเฉพาะ USB ได้ขอบคุณมากครับดีครับก็ถ้าเกิดยังไงในช่วงพาช่วงเช้านี้ครับถ้าเกิดว่าทางผู้เข้าร่วมเนี่ยอาจจะยังไม่มีคำถามครับก็แล้วมีคำถามในภายหลังเนี่ยอาจจะเก็บคำถามมารวบรวมอีกทีนึงตอนที่เรามีการจบเทรนนิ่งของฝั่งช่วงบ่ายอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็สำหรับช่วงเช้าเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยซึ่งยังไงเดี๋ยวผมจะเปิดช่องของตัว Microsoft Teams นะครับไว้อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็จะเปิดเป็นตัวสไลด์ของฝั่งตัวช่วงบ่ายที่เป็นตัว Event Protect Console ไปให้เลยนะครับถ้ายังไงตอนนี้ก็สามารถพักรับประทานอาหารได้เลยนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับช่วงเช้าครับผมสวัสดีครับสำหรับช่วงบ่ายนะครับผมโอเคครับวันนี้เดี๋ยวก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาของตอนช่วงบ่ายที่เป็นตัวคอนโซลครับผมอาจจะขออนุญาตตอบคำถามก่อนนิดนึงนะครับจากที่ถามมาสำหรับคำถามแรกในเรื่องของตัวเวอร์ชัน11ว่ามันมี ransomware shield หรือเปล่าครับผมถ้าเป็นเรื่องของตัวการป้องกัน ransomware นะครับอันนี้เราจะมีมาตั้งแต่ในเวอร์ชัน7ให้ทางลูกค้าใช้งานเลยนะครับผมอันนี้ครับสำหรับคำถามตัวแรกส่วนอันที่2ครับที่ถามเรื่องของตัวน่าจะเป็นเรื่องของตัวการซิงค์ใช่ไหมครับผมการซิงค์ไปทางตัวของคอนโซลทางฝั่งของตัวเซิร์ฟเวอร์ถ้าเป็นตัวเรื่องของตัวการซิงค์ครับเรื่องการคอนเน c t เนี่ยถ้าเกิดลูกค้าใช้งานตัวคอนโซลเป็นฝั่งของตัว on premise นะครับสามารถตั้งค่าในส่วนของตัวเมนู policy จากฝั่งของตัวคอนโซลได้เลยแต่ว่าต้องเลือก product เป็นส่วนของชื่อว่าตัว ESET management agent นะครับถ้าในฝั่งของตัว on premise จะมีให้ตั้งค่านะครับเรื่องของตัว connection interval time ได้แต่ถ้าเกิดว่าใช้งานเป็นฝั่งของตัว on cloud อันนี้เราจะไม่มีการเซตติ้งตรงนี้ให้เขาก็จะเอาออกไปนะครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องของตัวระยะเวลาของการซิงค์นะครับระหว่าง client มาทั้งตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยระยะเวลามันจะทำงานทุกๆ1 นาที1 นาทีอยู่แล้วนะครับผมครับผมสำหรับพาร์ทช่วงบ่ายครับจะเป็นเรื่องของตัว ESET Protect นะครับหรือว่าตัวของคอนโซลตัวบริหารจัดการนะครับในส่วนของตัวสไลด์นี้นะครับจะคงความเป็นการทันนิ่งของฝั่งที่เป็นคอนโซล on premise นะครับแต่ว่าพอเป็นตัวของคอนโซลจริงที่ผมจะเปิดขึ้นมาแนะนำให้เห็นภาพนะครับจะใช้งานเป็นตัวคอนโซล on cloud นะครับเนื่องจากว่าทางนี้
ทาง Active Media ครับได้เปลี่ยนมาใช้เป็นตัว On Cloud เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นในการเทรนนิ่งหลังจากนี้ถัดไปครับเราจะเปลี่ยนเรื่องของตัวสไลด์การเทรนนิ่งครับจะเป็นในรูปแบบของตัว On Cloud โดยสมบูรณ์นะครับผมยังไงนี่เราอาจจะมาดูเนื้อหากันนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันนิดนึงครับของฝั่งตัวของ On-premise ครับว่าส่วนประกอบของตัวคอนโซลเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของตัว Event Protect นะครับมันจะมีในเรื่องของตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับผมในการจะจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยโดยมันก็จะมีในเรื่องของตัวการใช้งานควบคู่กับตัว Database นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ SQL Server MySQL หรือว่า SQL Express นะครับก็ได้ทั้งหมดเลยส่วนนี้ก็คือขึ้นอยู่กับทางแอดมินทางลูกค้าเลือกเลยครับว่าต้องการจะใช้งานเรื่องของตัว Database เนี่ยเป็นรูปแบบไหนดี ตัวถัดมาครับมันก็จะมีในเรื่องของตัวการติดตั้งตัวของ Apache Tomcat นะครับในการจะดันตัวของเว็บคอนโซลเนี่ยขึ้นมาให้เราใช้งานแล้วจากนั้นนะครับผมมันจะมีการติดตั้งตัว Product ตัวซอฟต์แวร์ด้วยกัน2ตัวสำหรับฝั่งของตัว Client นะครับโดยตัวแรกก่อนเลยจะเป็นตัวที่ชื่อว่า ESET Management Agent โดยเราก็จะเรียกกันสั้นๆครับว่า Agent ก็พอนะครับซึ่งตัวของ Agent เนี่ยจะทำหน้าที่นะครับสักครู่นะครับ โอเคครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตต่อนะครับผมซึ่งฝั่งของตัว Client นะครับมันต้องมีการติดตั้งตัว Product ด้วยกัน2ตัวตัวแรกจะเป็นตัวที่ชื่อว่า ESET Management Agent หรือว่า Agent ซึ่งตัว Agent เนี่ยจะทำหน้าที่ในการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันระหว่างตัวของ Client เองกับตัวฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับพอมีการเชื่อมต่อกันแล้วเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของตัวการรับส่งหลอกการรับทาร์กไปทำงานการรับ policy ต่างๆที่เรามีการเซตจากฝั่งของตัว คอนโซลหรือแม้แต่ว่าจะเช็คเรื่องของตัวรายละเอียดว่าที่เครื่องมันมีการติดตั้งเรื่องของตัวซอฟต์แวร์อะไรบ้างเราจะสั่งถอดได้หรือเปล่าเราจะสั่งอัปเกรดเวอร์ชันสั่งติดตั้งยังไงได้บ้างครับทุกอย่างก็จะผ่านจากตัวของเอเจนต์มาเลยนั่นเองส่วนอีก Product หนึ่งที่ต้องติดตั้งลงไปในฝั่งของตัว Client ครับก็คือตัวของ ESET Product ESET Product เนี่ยก็จะหมายถึงตัวของซอฟต์แวร์ที่เป็น Anti Virus นะครับผมที่เราเทรนนิ่งกันไปเมื่อช่วงเช้านั่นเอง ต่อมามันก็จะมีในเรื่องของตัวการติดตั้งเรื่องของตัว proxy server นะครับหรือว่าเรามีเรื่องของ bus มีเรื่องของตัวสาขานะครับสำหรับใช้งานในเรื่องของตัวการกระจายเรื่องของตัวการอัปเดตต่างๆนะครับผมซึ่งในเรื่องของตัว proxy ตอนนี้ของ ESET ที่เป็นฝั่ง on premise เนี่ยก็จะใช้ชื่อเป็นตัวของ ESET Bit Proxy proxy server ต่างๆของ ESET เนี่ยจะใช้งานแค่ในเรื่องของตัวการช่วยการกระจายการอัปเดตการ activate การต่างๆเท่านั้นนะครับผมจะไม่ได้ใช้งานนอกเหนือจากนั้นเลย แล้วทีนี้ครับว่าในส่วนของตัว Proxy เนี่ยมันจะใช้งานในเรื่องของอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยครับมันจะมีในเรื่องของตัวการ Cache ไฟล์เรื่องของตัวการอัปเดตครับแล้วก็การวิ่งผ่านตัวของ repository ครับหรือว่ามันจะเป็นที่ของเซิร์ฟเวอร์สำหรับเก็บไฟล์ติดตั้งต่างๆของ ESET ในระบบคลาวด์นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของตัวการ activation ครับพวก license key ต่างๆรวมถึงการวิ่งไปที่ตัวของเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น ESET Lightgrid นะครับเรื่องของตัว reputation ชื่อเสียงของไฟล์แล้วก็ตัวของ ESET Lightguard ที่เป็นตัว Cloud Sandbox สักครู่นะครับส่วนถ้าเป็น Slide นั้นเนี่ยครับมันจะเป็นตัวของ requirement ที่เป็นคำแนะนำของทาง ESET เองครับที่เอามาจากเว็บไซต์ Official เขาเลยว่าเราต้องใช้งานนะครับควรจะใช้งานแบบสเปคแบบไหนอะไรยังไงก็คือเป็นตามหน้านี้เลยนะว่าเรื่องของตัว CPU Core CPU Clock Speed เรื่องของตัว RAM มันเป็นยังไงบ้างถ้าเป็นค่าที่เขาทำมาให้ครับมันจะเป็นเรื่องของตัว performance client เนี่ยที่ค่อนข้างมากค่อนข้างหลายๆเครื่องนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราดูแล้วครับเรามีเรื่องของตัวปริมาณ client นะครับมันลดมามันน้อยลงกว่านั้นครับเราค่อยลดหลั่นเรื่องของตัวสเปคเรื่องของต่างๆลงมาก็ได้อย่างเช่นเราอาจจะใช้เป็นเรื่องของตัว CPU 2 core ครับตามปกติด้านล่างสุดได้เลยแต่ถ้าเป็นเรื่องของตัว RAM เรื่องของ memory ครับจะแนะนำที่8ขึ้นไปนะครับแนะนำเป็น8ขึ้นไปเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวการประมวลผลต่างๆครับเรื่อง client เนี่ยทำการรายงานตัวเข้ามายังตัวหน้าคอนโซลหรือว่าจะเป็นเรื่องของตัวการ generate report การตั้งค่าต่างๆครับมันก็จะมีการประมวลผลต่างๆที่ไวยิ่งขึ้นไปด้วยนั่นเอง
แล้วก็ในส่วนของตัวหน้านี้ครับมันจะเป็นเรื่องของตัว Port Use Diagram ครับจะบ่งบอกได้ว่าพวกหน้าต่างของการบริหารจัดการโปรแกรมประเภทนี้ของฝั่งที่เป็น on premise ของ ESET เนี่ยเราสามารถใช้งานเรื่องของตัว port แบบไหนได้บ้างหรือว่าควรจะต้องเปิด port allow port ไหนกับ firewall เราดีนะครับอย่างเช่นว่าเป็นนี่ครับ1433นะครับผม Microsoft SQL 3306 MySQL เป็นใช้งานเรื่องของตัว port แบบนี้เลยเรื่องของตัว database ซึ่งบางทีก็อาจจะเป็น1422 14222ก็ได้ครับมันขึ้นอยู่กับว่าพอร์ตมันจะว่างให้เราใช้งานหรือเปล่าส่วนถ้าเป็นตัวของพอร์ตของตัวเว็บคอนโซลสำหรับเปิดเข้าไปใช้งานเนี่ยจะใช้การเป็นพอร์ต2223และในเรื่องของตัวเว็บคอนโซลนะครับมันก็จำเป็นต้องมีในเรื่องของตัวการ access กับอินเทอร์เน็ตเพื่อใช้งานเรื่องของตัวการดาวน์โหลดต่างๆก็จะใช้เป็นพอร์ต44380ตามปกติเลยส่วนเซอร์วิสที่เกี่ยวกับเรื่องของตัวการ Wake up call การเรียกรายงานตัวให้ตื่นหรือว่าการรับข่าวสารต่างๆครับก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่า ESET Push Notification Service ครับก็จะใช้เป็นพอร์ต8883ส่วนพอร์ตในเรื่องของตัวการเชื่อมต่อระหว่างแคลนกับตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะเป็นพอร์ต2222เป็น24ตัวนะครับถ้าเป็นการใช้งานในเรื่องของตัวพวก Proxy Server ต่างๆครับจะเป็นพอร์ต3128นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมครับเราสามารถพิมพ์เข้าไปบนเบราว์เซอร์ได้เลยครับว่าเป็นตัวของ ESET Port Use นะครับผมผมหาให้ก่อนครับเราจะดูเป็นเรื่องของตัวเว็บประมาณนี้ก็ได้นะครับเวลาเราคลิกค้นหาเข้ามามันจะมีเป็นเรื่องของตัวหลากหลายครับว่าเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการทำงานประเภทไหนการอัปเดตการดาวน์โหลดหรือเปล่าครับหรือว่าถ้าเกิดเราอยากจะหาเป็นลักษณะประเภทนี้ผมลองหาให้สักครู่นะครับผมไม่แน่ใจว่าเว็บไซต์มันเปลี่ยนข้อมูลหรือเปล่าเป็นแบบนี้นะครับผมซึ่งเหมือนกับว่าในด้านล่างครับมันก็จะมีเป็นพวกคำอธิบายเพิ่มเติมอีกครับว่าเหมือนกับมันใช้งานเนี่ยผ่านโปรโตคอลแบบไหนแล้วก็ไอ้คำอธิบายของตัวพอร์ตเนี่ยมันใช้งานในเรื่องอะไรนะครับผมประมาณนี้เลย ตัวถัดมาครับว่าในเวอร์ชันปัจจุบันเนี้ของตัวคอนโซลเนี่ยมันมีอะไรเพิ่มมาใหม่บ้าง โดยอย่างแรกเลยครับมันจะมีเหมือนกับตัวของ Endpoint เมื่อเช้าครับว่าทางตัวของคอนโซลเนี่ยเราก็มีความสามารถในการจะปรับเรื่องของตัวทีมสีต่างๆให้เป็นแบบหน้าคอนโซลสีดำก็ได้ก็ในเรื่องของตัวฟอร์แมตของตัวการส่งพวก CMC log ครับมันจะมีเพิ่มอีกฟอร์แมตเป็นฟอร์แมตของตัว CEF ฟอร์แมตมาให้ ก็จะมีในเรื่องของตัวการรายงานแจ้งให้เรารับทราบครับถึงตัวพื้นที่ว่างของตัวฮาร์ดดิสก์เราครับว่าตอนนี้มันมีการใช้งานไปเท่าไหร่มันเหลือเท่าไหร่ครับแล้วก็เรามีความสามารถครับในการจะสั่งเรื่องของตัวล็อกเอาเครื่องคอมพิวเตอร์ครับจากหน้าคอนโซลได้เลยไม่ว่าจะเป็นการคลิกใช้งานแบบเป็นเมนูย่อยหรือว่าใช้งานผ่านตัวฮาร์ดก็ได้เหมือนกันครับมีความสามารถครับในการที่เราจะฟิลเตอร์เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยโดยฟิลเตอร์จากตัวของ FQDN domain ก็ได้หรือฟิลเตอร์จากตัวของ serial number ของตัวเครื่องก็ได้ มีรายละเอียดในเรื่องของตัว Boost Time ล่าสุดของตัวคอมพิวเตอร์นะครับก็อีกทั้งยังมีเรื่องของตัวความสามารถครับในการที่เราจะปรับเปลี่ยนสถานะการเชื่อมต่อของเครื่องมายังคอนโซลนะครับอย่างเช่นว่าโดยปกติสถานะการเชื่อมต่อเนี่ยมันจะแจ้งเป็นว่าเครื่องนี้ออนไลน์เชื่อมต่อเข้ามาเป็นวันเวลาแบบไหนนะครับผมแต่ว่าพอเราสามารถปรับเป็นแบบ relative time แบบนี้เราสามารถปรับเป็นเช็คได้ครับว่าเมื่อ1 นาทีเมื่อ30 วินาทีที่แล้วเนี่ยเครื่องมันออนไลน์เข้ามาแทนที่จะเป็นข้อมูลว่าวันเวลาไหนเดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับบวกกับมีความสามารถครับในการจะค้นหานะครับในเรื่องของตัวแฮดไฟล์ครับบนแท็บเมนูของ detection หรือว่าเป็นคอลัมน์ของตัวแฮดเพิ่มขึ้นมาให้เราแล้วนะครับผมโดยรวมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมส่วนถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะติดตั้งตัวของคอนโซลแบบ on premise ยังไงอันดับแรกเลยครับเราต้องไปที่ตัวของเบราว์เซอร์ก่อนครับเราสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ที่เป็น eset.com/th เป็น Thailand ได้เลยนะครับแบบนี้เสร็จแล้วนะครับให้เราคลิกที่ตัวของแถบเมนูด้านบนที่เป็นตัวดาวน์โหลดอันที่3
คลิกออกมาครับแล้วเราก็เลือกเป็นตัวด้านขวาที่เป็นมีใบอนุญาตสำหรับองค์กรทีนี้ครับมันจะต้องเลื่อนลงมาซึ่งมันจะอยู่ในหัวข้อที่3ครับผมเป็นหัวข้อใหญ่ที่3ถ้าเราสังเกตคำว่า on premise เนี่ยครับพอเราคลิกมาปุ๊บเขาจะมีให้เราทำการดาวน์โหลดเห็นไหมครับตัวที่เป็น Asset Protect แบบนี้เราคลิกที่ตัวของคำว่าดาวน์โหลดได้เลยแต่แล้วเราเลื่อนลงมาครับแล้วก็ให้ปรับตรงที่เป็นตัวของ All-in-One Installer Type นะครับปรับ drop down มาเปลี่ยนเป็นด้านล่างแทนที่เป็นพวก Windows Server ต่างๆนี่ครับเราก็จะได้เป็นไฟล์ .zip มานะครับสามารถทำการแตกไฟล์ก็ติดตั้งได้เลยนั่นเองซึ่งในส่วนของตัวเว็บไซต์แบบนี้นะครับที่คลิกเข้ามาว่าดาวน์โหลดสำหรับองค์กรเนี่ยครับถ้าเกิดว่าทางลูกค้ามีความต้องการว่าเราอยากได้ตัวไฟล์ติดตั้งของตัว Antivirus แบบแยกเราจะดาวน์โหลดที่ไหนจากเว็บไซต์ ESET แบบนี้เลยนะครับผมก็คืออันดับแรกอ่านในโซนก่อนนะครับผมอันดับแรกคือเข้ามาที่ eset.com/th เป็น Thailand นะครับมันจะเข้ามาหน้าแบบนี้เป็นภาษาไทยให้เราให้เลือกเป็นตัวดาวน์โหลดด้านบนแล้วก็มีใบอนุญาตสำหรับองค์กรด้านขวาถ้าต้องการพวกตัวติดตั้งแยกของ Antivirus ให้เลือกเป็นหัวข้อแรกเลยครับที่เป็นตัวของ Endpoint Security นะครับตรงนี้เลยเราแตะออกมาหรือถ้าเกิดว่าอยากได้ไฟล์แยกของฝั่งตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับก็เลื่อนลงมาอีกทีหนึ่งมันจะเป็นหัวข้อของตัว Server Security อันที่2ก็ให้คลิกเป็นหมวดของตัวอันแรกเหมือนกันนี่นะครับไฟล์ Server for ของ Microsoft Windows นะครับหรือว่าเป็น Linux ประมาณนี้นะครับผมโอเคนี่ตัวอย่างครับอย่างเช่นว่าเอาเป็นของ Windows แบบ Microsoft Windows แบบ Desktop ปกตินะครับผมคลิกที่ตัวของดาวน์โหลดเราเลือกให้ตรงกับตัวของ License Key ของเราครับว่า License Key ของเราเนี่ยเป็น Endpoint Security หรือว่าเป็นตัวของ Endpoint Antivirus นะครับมี2อันนะครับผมถ้าเกิดว่าเราดาวน์โหลดเป็นตัว Standard ที่เป็นตัวของ Endpoint Antivirus เนี่ยแต่ License Key เราเป็น Security License Key เราเป็น Advanced ในของตัว Antivirus เนี่ยครับมัน Activate ผ่านนะครับแต่แค่ว่าเหมือนกับเราก็จะไม่ได้เรื่องของตัวฟีเจอร์ที่มันครบถ้วนแต่ถ้าเกิดว่า License Key ของเราอาจจะเป็นชื่อบัตเทิลว่า Essential หรือว่า License Key ของเรามันระบุว่าต้องติดตั้งเป็นตัว Endpoint Antivirus เราจะเอา License Key มา Activate ในส่วนของตัวที่เป็น Endpoint Security Advanced ไม่ผ่านนะครับผมไม่ได้เลยนะอันนี้ก็คลิกที่ตัวดาวน์โหลดนี่ครับเหมือนเดิมนะครับว่าตัว Installer Type นะครับเราจะเปลี่ยนจากที่เป็น Windows Executable นะต้องเปลี่ยนเป็น Windows Installer แบบนี้นะครับถึงจะได้เป็นตัวไฟล์ .msi สำหรับดันคลิกติดตั้งนะครับแบบนี้เลยส่วนถ้าเกิดว่าเราอาจจะอยากลองเลือกเป็นเวอร์ชันอื่นๆดูบ้างเพราะอันนี้เวอร์ชันปัจจุบันมันจะเป็น11เห็นไหมครับเป็น11ตรงนี้ถือว่าเราจะไปติดตั้งที่ Windows 7 Windows 8ไงมันต้องเป็นเวอร์ชัน9ใช่ไหมโอเคเราต้องติ๊กที่ตัวของนี้ครับด้านขวาที่เป็นเลือกผลิตภัณฑ์เวอร์ชันอื่นได้เลยทางเลือกดาวน์โหลดเราปรับที่ตัวของเวอร์ชันได้เลยนะครับเป็น10เป็น9รอนนี้เลยนะครับมันก็จะมีให้เราเลือกอีกทีครับว่ามันรองรับให้มันเข้าที่ Windows อะไรบ้างแล้ว10 8.1 8 7ประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดต้องการตัวไฟล์ติดตั้งแยกครับชื่อก็จะเป็นแบบนี้เลย .msi ให้เราโอเคส่วนถ้าเกิดว่าเราดาวน์โหลดตัวติดตั้งของตัวคอนโซลที่เป็น on premise มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทำการแตกไฟล์นะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมามันจะเจอเป็น pop up หน้าตาแบบนี้ให้เราคลิกที่ตัว next ต่อได้เลยนะครับพอ next มาเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะมีเรื่องของตัวโมดูลให้เราเลือกใช้งานโดยถ้าเกิดว่าเราติดตั้งเป็นเครื่องใหม่นะครับเครื่องใหม่ซึ่งเปล่าๆเลยที่ไม่เคยลงตัวคอนโซลไว้เราจะเลือกเฉพาะตัวที่เป็น install ครับ install แบบนี้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องที่เราเคยติดตั้งไว้อยู่แล้วเนี่ยพอเราไปดาวน์โหลดตัวติดตั้งที่เป็นเวอร์ชันใหม่ๆมาเรากดดับเบิลคลิกมามันจะมีให้เราเลือกหัวข้อที่เป็น upgrade all component หรือว่าเป็นหัวข้อ uninstall ด้วยผมประมาณนี้เลยเสร็จแล้วครับเราก็ทำการติดตั้งใช่ไหมครับเราคลิก next ต่อได้เลยจะมาสู่หน้านี้ครับเราทำการคลิกที่ด้านบนครับที่เป็น accept เรื่องของตัว license agreement ให้เรียบร้อยแล้วก็คลิกที่ next ต่อหลังจากคลิก next ไปแล้วครับมันจะเป็นเรื่องของตัวการเลือก component ส่วนประกอบที่จะทำการจัดตั้งตัวของคอนโซลขึ้นมาซึ่งโดยปกตินะครับหน้าที่ตรงนี้เขาจะเลือกให้เราอัตโนมัติอยู่แล้วครับเราไม่จำเป็นต้องคลิกตรงไหนเพิ่มเติมเลยถ้าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็คลิกที่ตัว next ต่อได้เลยถัดมามันจะมีให้เราเลือกในส่วนของตัวที่เป็น
Java นะครับผมจำเป็นกับที่ต้องติดตั้งเพราะว่าเป็นตัวการสำคัญอีกตัวหนึ่งที่ใช้ในการรันตัวเว็บคอนโซลขึ้นมาเนื่องจากว่าโดยส่วนใหญ่แล้วภาษาของการพัฒนาของตัวคอนโซล on-premise เนี่ยจะใช้เป็นภาษาที่เป็น JavaScript นะครับถ้าเกิดว่าเราเลือกเสร็จแล้วครับก็คลิก install ได้เลยหน้าต่างของการติดตั้งจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผมโดยเขาก็จะไล่เรื่องของตัวแต่ละส่วนประกอบลงมาเรื่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆตามเวลาที่เขาระบุโดยประมาณให้เราถ้าเกิดว่าตัวของอันแรกที่เป็น Microsoft SQL Server Express นะครับมันติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะไปต่อที่ตัวของ EC Protect Server แล้วเขาจะเปิดเป็นตัว pop up หน้าตาแบบนี้ขึ้นมาให้เราก็เราการคลิก next ต่อได้เลยครับแล้วก็ next ต่อเพื่อยืนยันการเชื่อมต่อนะครับทำไมส่วนของตัวนั้นนี้ครับมันก็จะเป็นให้เราเลือกในส่วนของตัวไม่ใช่เลือกครับขออภัยนะครับเป็นการระบุเรื่องของตัว password ครับสำหรับล็อกอินเข้าใช้งานตัวหน้าคอนโซลของเรานั่นเองครับก็ให้เราทำการระบุต่างๆไปให้เรียบร้อยนะครับเราก็สามารถ next ต่อได้เลยซึ่งถ้าเกิดว่าพอเรา next ผ่านไปในแต่ละส่วนแล้วใช่ไหมครับมันก็จะมีเป็นหน้าของตัวที่เป็นการใส่ license key ถ้าเกิดว่าเรามี license key อยู่แล้วแนะนำว่าให้กรอกไปเลยแต่ถ้าเกิดเราต้องการจะกรอกภายหลังได้เช่นกันก็คลิกเป็นตัวของ activate later ด้านบนได้เลยนะครับเราคลิกตัวของ install ต่อได้เลยแล้วเขาก็จะทำการติดตั้งโดยไล่ลงมาแต่ละส่วนประกอบเรื่อยๆพอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของตัว URL ที่เป็นตัวของ IP ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์นั้นที่เราติดตั้งตัวของคอนโซลลงไปโดยจะตามด้วยตัวของคำว่า ERA นะครับนี่คือจะเป็น URL สำหรับเข้าใช้งานตัวของคอนโซลและตัวหน้าคอนโซลก็จะเป็นลักษณะการเข้าใช้งานประมาณนี้นะครับผมในฝั่งของตัว on-premise ก็เป็นหน้าตาประมาณนี้เลยซึ่งส่วนเนี่ยครับผมยังไงผมขออนุญาตเปิดเป็นตัวหน้าคอนโซลจริงๆขึ้นมาให้ดูเลยนะครับผมผมขออนุญาตเปิดสักครู่นะครับโอเคครับผมแล้วก็ทีนี้ครับเหมือนกับว่ามันจะมีเป็นอีกระบบหนึ่งของ ESET ครับที่เน้นในเรื่องของตัวการจัดการ License Key ที่ชื่อว่าตัวของ ESET Business Account นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าผู้เข้าร่วมในวันนี้ถ้าเกิดว่าใช้งานเป็นตัวของ Console on Cloud อยู่แล้วก็จะคุ้นเคยกันดีกับตัวหน้านี้อยู่แล้วนะครับผมทีนี้ผมจะแจ้งนิดนึงครับว่าถ้าเกิดว่าถึงแม้จะมีเป็นผู้ใช้งานที่ใช้งานเป็นฝั่ง on-premise อยู่นะครับผมแล้วก็มีแค่การติดตั้งตัวของคอนโซลไม่ได้มีตัวของ ESET Business Account เนี่ยครับในการใช้งานผมแนะนำว่าถึงไม่ได้ใช้งานคอนโซลที่เป็น on cloud แต่ว่าลงทะเบียนไว้ใช้งานก็ดีเพราะว่ามันจะเน้นเรื่องของตัวการจัดการ license key เผื่อว่าเรามีเรื่องของตัวเครื่องที่ไม่ต้องการใช้งานแล้วต้องการจะขอ license key กลับครับเราจะต้องทำผ่านตัวของ business account เลยนั่นเองครับหรือแม้แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้งานเป็น on premise ก็จริงแต่ว่าตัวของ bundle package ของเราเนี่ยมันเป็น bundle ที่สูงเป็นพวก advanced complete นะครับที่มันมีหลากหลายฟีเจอร์ใช้งานยังไงซะแล้วครับตอนเราไป add license key เนี่ยมันจะมีการบังคับว่าต้องมาเอา license key ใส่ที่ตัวของ ESET Business Account ก่อนถึงจะสามารถนำมาใช้งานได้นั่นเองนะครับผมตัวของการเข้าใช้งานครับก็จะเป็นชื่อนี้เลยครับว่าเป็น eba.eset.com นะครับของ ESET Business Account ก็จะย่อเป็นว่า EBA นั่นเองครับก็เข้ามาแล้วก็ทำการลงทะเบียนได้เลยซึ่งอีเมลที่จะแนะนำสำหรับการลงทะเบียนครับก็จะแนะนำเป็นอีเมลที่เราได้รับ license key นะครับจะโอเคกว่านะเพราะว่าเวลาที่เรามีการมากรอก license key ลงในระบบตัวนี้ถ้าเกิดว่าอีเมลมันตรงกันกับที่เรารับ license key มันจะไม่ถามเรื่องของการ verify license key ซ้ำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้งานเป็นอีเมลท่านอื่นได้ไหมได้ครับแต่แค่ว่าตอนเราเพิ่ม license key เนี่ยอาจจะต้องรบกวนให้เขาไปกด verify อีกทีหนึ่งนะครับผมประมาณนี้เลยโอเคครับผมซึ่งทีนี้ก็จะเป็นพาร์ทของตัวที่เป็นฝั่งคอนโซลนะครับก็ถ้าเกิดว่าเป็น on cloud เราจะเริ่มใช้งานเนี่ยต้องทำยังไงเหมือนกันเลยครับว่าเราต้องสมัครตัวของที่เป็น ESET Business Account ก่อนเหมือนกันเสร็จแล้วครับมันก็ถ้าเกิดสมัครใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีหน้าให้เราขึ้นทำการกรอก license key เลยหรือถ้าเกิดไม่มีขึ้นมาให้เราคลิกตัวของเมนู license แบบนี้
ให้คลิกที่ตัวของ Add License ปุ่มสีฟ้าด้านล่างต่อเลือกเป็นตัว Enter License Key นะครับด้านบนตัวนี้ แล้วทำการกรอกเรื่องของตัว License Key ไปให้เรียบร้อยเลยกรอกให้เสร็จเรียบร้อยเลยพอกรอกเสร็จแล้วครับมันจะมีเป็นหน้า License Key ลักษณะแบบนี้ขึ้นมาให้เราใช้งานนะครับผมข้อสังเกตครับว่า License Key ของเราเนี่ยมันเป็น on cloud หรือว่า on premise นะครับสังเกตที่ตัวชื่อ License Key ด้านหลังครับถ้าเกิดว่ามันมีคำกับว่า EPC แสดงว่า License Key ของเราใช้งานแบบ on cloud ได้แต่ถ้าเกิดไม่มีแสดงว่าเป็น License Key แบบ on premise นะครับผมแบบนี้เลยทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเพิ่ม License Key ลงไปแล้วใช่ไหมครับมันก็จะมีเป็นเรื่องของตัว pop up ขึ้นมาหรือถ้าเกิดมันไม่มี pop up ขึ้นมาให้เรากลับมาที่ตัวของเมนู dashboard แล้วตรงส่วนเนี่ยครับที่เขียนว่า ESET Protect เนี่ยครับมันจะมีเป็นคำขึ้นมาว่าให้เราทำการ activate เพื่อเปิดใช้งานตัวของ Console Cloud สร้าง Console ขึ้นมาให้เราใช้งานครับก็จะทำการคลิกตัว activate ตามขั้นตอนเขาได้เลยนะครับมันก็จะมีการให้เลือกถึงตัว Data Center ของฝั่ง Cloud สำหรับการเก็บข้อมูลต่างๆซึ่งตัวนี้ Data Center นะครับจะยังไม่มีในโซนเอเชียนะครับจะมี Data Center ที่ตัวฝั่งยุโรปกับตัวของอเมริกานะครับแต่ยังไงแล้วครับตัวของคอนโซลเนี่ยมันจะเลือกให้เราอัตโนมัติเลยครับว่าอันไหนมันดีกับเราที่สุดถ้าเกิดว่าเราทำการคลิกที่ตัวการสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งแล้วเราก็สามารถเปิดใช้งานตัวของคอนโซลคลาวด์ขึ้นมาได้เลยโดยถ้าเกิดว่าเราจะเข้าใช้งานใช่ไหมครับก็เข้ามาที่ตัวของ EBA Dashboard แล้วก็จะเจอเป็นปุ่มแบบนี้เลยครับว่าเป็นตัว ESET Protect นะครับเป็น Open Protect แบบนี้เลยหรือถ้าเกิดว่าเรามีการใช้งานบันเดิลที่สูงที่มีตัวของ ESET Inspect ที่เป็น EDR มันก็จะมีเป็นชื่อข้างๆว่า Open Inspect แบบนี้เลยทีนี้แล้วก็กดคลิกเปิดครับที่ตัวของคอนโซลขึ้นมาก็จะเข้ามาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมซึ่งสิ่งที่เขามาเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับคือว่าถ้าเป็นตัวของ Console on Cloud ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับชื่อมันจะชื่อว่า ESET Protect Cloud ส่วนฝั่งของตัวที่เป็น on premise มันจะชื่อว่า ESET Protect เฉยๆแต่ตอนนี้ที่เขามีการปรับเปลี่ยนครับคือเขาจะเปลี่ยนชื่อของ on cloud เป็น ESET Protect แล้วไปเติมคำว่า on premise ให้กับฝั่งของตัว console ที่เป็น on premise แทนนะครับผมแต่ถามว่ามันเป็น on cloud กับ on prem เนี่ยการใช้งานต่างๆมันต่างกันไหมเมนูมันต่างมากน้อยแค่ไหนต้องแจ้งตรงครับว่าเรื่องของตัวการใช้งานหรือเมนูจะแทบไม่แตกต่างกันมากเลยจุดที่แตกต่างครับผมอาจจะพูดเทรนนิ่งแล้วก็ยกตัวอย่างไปเลยครับว่ามันแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับผมประมาณนี้เลยซึ่งทีนี้ครับมันกับว่าพอเราเปิดตัวคอนโซลขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับอันดับแรกแล้วว่าเราต้องไปติดตั้งใช่ไหมครับเพราะเราเพิ่งเปิดขึ้นมาใหม่ปกติถ้าเกิดเราเพิ่งเปิดคอนโซลมาแดชบอร์ดจะไม่มีอะไรขึ้นแบบนี้เลยจะเป็นหน้าว่างๆเลยเราต้องไปทำการติดตั้งทีนี้ในการติดตั้งครับเราต้องไปทำการดาวน์โหลดเรื่องของตัวไฟล์ติดตั้งเราต้องมาที่เรื่องของตัวเมนูที่เป็น installer นะเป็น installer ซึ่งบางทีอาจจะถามว่าแล้ว License Key มันไม่ต้องแอดหรอทำไมถึงมาสร้างตัวติดตั้งเลยเพราะว่าข้อดีของตัว Console on Cloud คือมันจะมีการซิงค์ License Key ผูกกับตัวของ EBA มาอยู่แล้วนะครับผมตรวจสอบได้จากเมนู More ครับ More แล้วก็เรื่องของตัว License Management License มันจะทำการซิงค์มาจากตัวของบัญชี ESET Business Account ให้เราอัตโนมัติเลยเราก็สามารถใช้งานได้เลยแต่ฝั่งที่ใช้งานเป็นตัว on premise ถ้าเกิดว่าเราคลิกเป็นตัว activate later ไว้หรือว่าวันใดวันหนึ่งเรามีเรื่องของตัว license key เพิ่มมาใหม่เนี่ยเราอาจจะต้องมาที่ตัวของ more license management แล้วก็คลิกที่ตัวของ action เพื่อทำการ add license key ลงไปอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อใช้งานอีกทีโอเคเรามาที่ตัวของ installer นะครับสร้างตัวไฟล์ติดตั้งทีนี้นะครับคือเราจะเป็นหน้าว่างๆอยู่เราคลิกที่ตัวของ create installer ซึ่งถ้าปกติว่างๆมันจะขึ้นเป็นตรงกลางครับว่า create installer เราคลิกขึ้นมานี่คือหน้าต่างที่แตกต่างกันเล็กน้อยของฝั่ง on prem กับตัวของ on cloud เห็นไหมครับขึ้นมาหน้านี้ไหมครับซึ่งข้อดีของฝั่ง on cloud ครับเราไม่จำเป็นต้องไป custom นะครับว่าเราต้องเอาตัวของฝั่งเซิร์ฟเวอร์ฝั่ง client เป็นเวอร์ชันแบบไหนฝั่งของตัว on cloud ครับเราสามารถเลือกมาครับคลิกมาปุ๊บเลือกในเรื่องของตัวแพลตฟอร์มเลยว่าเราจะไปติดตั้งที่ OS แบบไหนแล้ว select ตรงกรุ๊ปครับเลือกเป็นตัว all ไปเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้มีการจัดกรุ๊ปต่างๆไว้นะครับเสร็จแล้วแบบนี้ครับเราสามารถทำการคลิกที่ตัวดาวน์โหลดได้เลยพอคลิกที่ดาวน์โหลดได้เลยเราก็จะได้เป็นไฟล์ครับที่เป็นชื่อว่า Light Installer เป็น .exe มาสำหรับดับเบิลคลิกรันติดตั้งหน้าเครื่องได้เลยนะครับผม
แต่ถามว่าเราอยากคัสตอมหลานได้ไหมได้เหมือนกันนะครับผมเราคัสตอมเราจะคลิกที่ตัวของ Custom Installer ด้านข้างๆ Close พอเราคลิกเข้ามาครับเราก็จะเห็นแล้วว่าโอเคหน้าต่างมันก็เป็นการเซตอัพคล้ายๆกับตัว On Premise เลยนะครับผมคือถ้าเกิดเป็นฝั่ง On Prem นะเราคลิกที่ตัว Create ขึ้นมามันจะเข้ามาหน้าแบบนี้ให้เราเลยจะไม่มีหน้าดาวน์โหลดเหมือนเมื่อสักครู่นะครับผมแบบนี้เลยซึ่งเรื่องของตัวไฟล์ติดตั้งครับมันจะเป็นแบบ all in one หมายความว่ามันจะมีทั้งตัวที่เป็นเอเจนต์ทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อมายังตัวของคอนโซลแล้วก็ติดกับตัวของที่เป็นโปรแกรมแอนตี้ไวรัสพร้อมกับตัว License Key ไปให้ในตัวแพ็กเกจติดตั้งเลยนะครับผมแต่ว่าเรื่องของตัวส่วนประกอบเนี่ยเราก็มีความสามารถครับในการจะคัสตอมก็ได้ว่าเราไม่เอาเราจะเอาเฉพาะแค่ตัวเอเจนต์ก่อนก็ได้นะครับหรือว่าโอเคเอาเป็นทั้งเอเจนต์ทั้งตัวของแอนตี้ไวรัสไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับแบบนี้เลยหรือถ้าเกิดว่าเราอาจจะต้องการเรื่องของตัวการ deploy ครับผมเราเลือกกันเลยครับว่าเราอาจจะลองติดตั้งแค่เฉพาะเอเจนต์ก่อนอย่างเดียวก็ได้หรือว่าทำเป็นแบบตัวไฟล์ติดตั้งทั้งคู่แบบนี้ก็ได้นะครับผมเลือกได้เลยว่าไม่เป็นไรเอาเอเจนต์ตัวเดียวก่อนค่อยมาสั่งติดตั้งตัวโปรแกรมภายหลังหรือว่าโอเคเราเอาทั้ง2ตัวไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับผมโอเคทีนี้ผมว่าผมเลือกเป็นแบบนี้ครับเป็น2ตัวเราจะลองเซตอัพดูซิในส่วนของตัว security product เซตอัพไงบ้างเราสามารถคลิกที่ตัวของ product setup ด้านซ้ายหรือว่าคลิกที่ตัวของปุ่ม continue ก็ได้ขึ้นอยู่กับความถนัดนะครับกดแบบไหนก็ได้มันจะมาหน้าเดียวกันเลยพอไปฝั่งของตัว on premise เนี่ยมันจะเป็นหน้านี้ครับที่ทาง user ทาง admin เนี่ยจะต้องเข้ามาคลิกที่ตัวของชื่อเสือฟ้าตรงชื่อ product แล้วมาปรับตั้งค่าเรื่องของตัวเวอร์ชันใช่ไหมครับว่าเราต้องการดาวน์โหลดเป็นแบบไหนแต่ฝั่งของตัว on cloud อย่างเช่นครับเราไม่จำเป็นต้องคัสตอมก็ได้หรือว่าเราอยากคัสตอมก็ได้เช่นกันเห็นไหมครับทำได้หมดเลยมาคัสตอมเรื่องของ product ให้ตรงกันหรือว่าเรื่องของตัวเวอร์ชันก็ได้แบบนี้เหมือนกันปรับตั้งค่าได้เลยนะครับก็ในเรื่องของตัวไฟล์ติดตั้งครับมันจะมีบอกเลยครับว่าจะให้ทำการเปิดในเรื่องของตัว Light Feedback เนี่ยอัตโนมัติเลยไหมเปิดการใช้งานในเรื่องของตัวการป้องกันซอฟต์แวร์ไม่พึงประสงค์อัตโนมัติเลยหรือเปล่าครับเราตั้งค่าได้เลยส่วนถ้าเป็นช่องที่เรียกว่า allow to change ตัวนี้ช่องสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าเราติ๊กไว้เนี่ยหมายความว่า2ฟีเจอร์ด้านบนตรงนี้เรายังพอปรับปิดเปิดระหว่างการติดตั้งได้แต่ถ้าเกิดว่าเราติ๊กออกไปเนี่ยก็คือให้เขาใช้ค่านี้ไปเลยแต่แล้วมันก็จะมีให้เราทำการเลือกในส่วนของตัว license key นะครับถ้าเกิดว่าอย่างเช่นนะครับว่าเรามี license key หลายๆตัวเลยเรามี license key ของ license key demo เนี่ยต้องการทำตัวไฟล์ติดตั้งเนี้ยเป็นของ key demo ครับเราก็มาปรับเลือกกันเลยครับว่าเป็น license key ตัวไหนดียังไงบ้างหรือว่าเราต้องการใช้งาน policy บนตัวของคอนโซลเนี่ยให้ฝังไปกับตัวไฟล์ติดตั้งเลยว่าติดตั้งปุ๊บให้มันรับ policy นี้นั้นทันทีเราก็สามารถ select ส่วนของตัวที่เป็น configuration ตรงนี้ได้เลยนะเพื่อ select เลือกในส่วนของตัว policy ว่ารับอันนี้ไปทำงานซะนะประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ในส่วนของตัวนี้ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าทางลูกค้าที่ต้องการใช้งานพวกการ deploy ครับแนะนำว่าเราควรต้อง create installer แล้วคลิกที่ตัวของ custom นะครับเพราะว่าทำไมพอเราคลิกที่ custom ใช่ไหมครับแล้วเรา setting หมดแล้วเราคลิกที่ตัว finish เราจะพบกับการดาวน์โหลดครับแล้วก็คลิกดาวน์โหลดได้เลยตามปกตินะครับผมก็จะได้เป็นไฟล์ Light Install มาเหมือนกันแบบนี้ครับผมเป็นชื่อแบบนี้มาให้เราใน Store ส่วนด้านล่างครับเราจะเห็นกับคำว่า Remote Deployment นั่นเองเป็นเครื่องมือช่วยเหลือเรื่องการ deploy ติดตั้งครับที่ชื่อว่าตัว Remote Deployment Tool ครับในเรื่องของตัวการ deploy มันจะต้องใช้งานควบคู่กับตัวของไฟล์ .exe ที่เราดาวน์โหลดมาจากตัวของคอนโซลนะครับผมเราคลิกดาวน์โหลดได้เลยแล้วทีนี้ครับมันก็จะให้เราทำการแตกไฟล์เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะประมาณแบบนี้ครับผมเป็นชื่อว่าตัวของ Remote Deployment Tool แบบนี้ให้เราดับเบิลคลิกขึ้นมาได้เลยในเรื่องของตัว Option ในการจะเลือกการ deploy ครับจะมีทั้งหมด4แบบนะครับแบบแรกคือถ้าเกิดว่าองค์กรของเราเนี่ยเป็นโดเมนใช้งานแบบ Active Directory ครับเราอาจจะลองเลือกเป็น10ตัวนี้เลยก็ได้เราทำการคลิกที่ตัว next นี่คือตัวของ accept ต่างๆให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงส่วนนี้จะให้เราทำการระบุเรื่องของ IP นะครับเป็น IP ของตัวเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น domain controller นะครับเขาใส่แค่ IP ได้เลยส่วนพอร์ตเราไม่ต้องใส่นะครับปล่อยได้เลยแล้วก็
ตรงเช็คบ็อกนี้เราไม่ต้องสนใจเราก็ไม่ต้องติ๊กเหมือนกันแล้วถัดมามันจะมีให้เราทำการระบุเรื่องของตัว username password ที่เป็น credential สำหรับล็อกอินเข้าใช้งานของตัวโดเมนนะครับถ้าเป็นสิทธิ์ที่แนะนำเลยครับจะแนะนำเป็นสิทธิ์แอดมินสิทธิ์ administrator เลยนะครับตัวอย่างการกรอกใส่ครับมันจะเป็นชื่อโดเมนตามด้วย backslash สิทธิ์ admin นะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างอาจจะใส่เป็นตัว active media ครับเป็นโดเมนแบบนี้นะครับแล้วก็ backslash ตามด้วย administrator เลยแล้วก็พาสเวิร์ดให้เรียบร้อยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าตัวของสิทธิ์ credential นะครับที่เราล็อกอินเข้าใช้งานบนเครื่องของเราเนี่ยมันเป็นสิทธิ์แอดมินต่างๆอยู่แล้วครับเราอาจจะลองคลิกที่ส่วนของตัว use current แบบนี้เลยก็ได้ที่เป็นเช็คบ็อกซ์นะครับไม่ต้องกรอกจากนั้นถ้าเกิดว่าเรากรอกหมดเสร็จทุกอย่างแล้วเนี่ยเราคลิกที่ next ต่อพอสิทธิ์ทุกอย่างมันผ่านมันสามารถเปิดเรื่องของตัวโดเมนเปิดเรื่องของ OU ขึ้นมาได้ครับเราจะพบกับตัวหน้าต่าง OU ครับที่เรามีการจัดเรื่องของตัวกรุ๊ปจัดเรื่องของตัว AD ไว้เลยทั้งหมดขององค์กรเรานะครับทีนี้เราก็สามารถเลือกกันเลยครับว่าเราจะต้องการจะ deploy เนี่ยติดตั้งไปที่เครื่องไหนบ้างยังไงบ้างครับแล้วก็ลองเช็คก็ได้ครับว่าเป็นสัก3 4 5เครื่องสัก10เครื่องเราลองทั้งหมดก็ได้เสร็จแล้วพอจากนั้นให้เราทำการคลิก next ต่อพอคลิก next ต่อครับแถบด้านบนนะตรงแถบด้านบนนี่เลยช่องด้านบนมันจะเป็นให้เราคลิก browse หาตัวไฟล์ติดตั้งที่เราดาวน์โหลดมาที่เป็น .exe นั่นเองครับที่เป็นตัว Live Install แบบนี้ครับจะให้เราการ browse เอาเข้ามาอย่างตัวของ Remote Deployment Tool และช่องด้านล่างครับมันจะเป็นช่องแบบเดียวกันแบบนี้เลยว่าให้ระบุเรื่องของตัวสิทธิ์ที่ล็อกอินเข้าใช้งานโดเมนครับเพื่อใช้สิทธิ์ในเรื่องของตัวการ deploy ต่อไปนะครับผมประมาณนี้เลยพอทุกอย่างกรอกเสร็จหมดทั้งหมดครับแล้วคลิกที่ตัว next ต่อมันก็จะเริ่มการ deploy ส่งไปให้ทำงานเป็น background นะครับเป็น background ทั้งหมดเลยให้กับฝั่งของตัวclient ปลายทางเนี่ยไปเขียนสคริปต์เพื่อให้ทางตัวเขาไปดาวน์โหลดไฟล์มาติดตั้งอีกทีหนึ่งนะครับผมประมาณนี้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเราอาจจะลองคำแนะนำหน่อยครับก็แนะนำว่าการติดตั้งตัวที่เป็นไฟล์ Live Install ครับอาจจะเอามาแค่ตัวเอเจนต์ก่อนก็ได้นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับส่วนถ้าเป็นอีกออปชันหนึ่งล่ะก็จะเป็นสแกนเน็ตเวิร์กตัวช่องนี้ครับเราก็สามารถระบุเรื่องของตัว IP length ลงไปได้เลยนะครับอย่างเช่นว่าเป็น192.168.0.1ครับแล้วก็ระบุเป็นเลนใช่ไหมครับเขาเขียนเลยครับว่าแดด192.168.0.254ประมาณนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้เลยเสร็จแล้วครับเราทำการติ๊กที่ตัวปิงสแกนนะครับปิงสแกนแล้วจะคลิกที่ตัวสตาร์สแกนได้เดี๋ยวเขาจะทำการกรองมาให้ครับเวลาที่เขามีการสแกนเน็ตเวิร์กของเราครับว่าโอเคมันมีเรื่องของตัวชื่อแบบไหนบ้าง IP แบบไหนบ้างที่เราพอสามารถทำการ deploy ได้บางทีมันก็จะขึ้นเป็นชื่อโดเมนของเราเลยนะครับเป็นชื่อเครื่องเลยก็ได้ส่วนบางทีมันก็อาจจะสแกนแล้วขึ้นโชว์เป็น IP ก็ได้ครับลองเลือกใช้งานดูกันได้ครับเรื่องของตัวเครื่องมือช่วยเหลือการ deploy นะครับผมแต่คำแนะนำถ้าเป็นตัวการสแกนเน็ตเวิร์กครับควรเป็นเน็ตเวิร์กในวงเดียวกันนะครับผมเลยส่วนถ้าเป็นสเต็ปอื่นๆเขาก็จะเหมือนกันว่าจะมีให้เราเบราว์หาตัวติดตั้งแล้วก็ระบุสิทธิ์ของตัวโดเมนแล้วก็ดีพอยติดตั้งต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเวิร์กกรุ๊ปเนี่ยเราอาจจะจำเป็นต้องดาวน์โหลดไฟล์ตั้งประเภทนี้แล้วก็ไปรันติดตั้งหน้าเครื่องเองโดยตรงนะครับผมส่วนถ้าเป็นตัวของ import list เนี่ยเราก็สามารถ import พวก list ที่เป็น CSV ไฟล์ text ก็ได้ถ้าเป็น add computer manual อันสุดท้ายเนี่ยคือเหมือนกับให้เราทำการพิมพ์ระบุเองเลยครับว่าตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยมันชื่อว่าอะไรหรือว่า IP address เบอร์ไหนพิมพ์เองทีละบรรทัดทำได้เหมือนกันประมาณนี้เลยอาจจะลองใช้งานดูกันได้นะครับผมแล้วก็ทีนี้ครับผมเคยเจอคำถามมาเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเรามีความจำเป็นที่อาจจะต้องเอาไฟล์ติดตั้งเนี่ยให้ทางยูเซอร์เขาใช้งานแบบติดตั้งเองโดยตรงแล้วทีนี้มันเกิดปัญหาว่าทางยูเซอร์เนี่ยมันเขาเอาตัวไฟล์ติดตั้งเนี่ยไปติดตั้งที่คอมพิวเตอร์ส่วนตัวด้วยคอมพิวเตอร์ที่บ้านด้วยมันก็แจ้งเตือนว่าเส้นคีย์เนี่ยมันใช้เกินแต่ก็คือเราไม่ได้ใช้งานเกินเราจะแก้ปัญหาอย่างนี้ยังไงได้บ้างถ้าเกิดว่าอันนี้แนะนำนะครับว่าถ้าเกิดเจอปัญหาเนี้ยที่ต้องส่งตัวไฟล์ติดตั้งให้ทางยูเซอร์เขาไปติดตั้งเองโดยตรงเนี้ยเราอาจจะต้องมาคลิกที่ตัวของ Custom ในการ create นะครับแล้วเอาไปเฉพาะแค่ตัวของ Agent อย่างเดียวพอแบบนี้นะครับเพราะตัวของ Agent เนี่ยมันจะไม่นับลายเส้นคีย์
แต่ตัวที่มีการ absent key เนี่ยคือตัวของ antivirus ที่เป็น security product นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเรายิ่งใช้งานเป็นตัวของ on cloud เนี่ยเงื่อนไขมันขอแค่ว่ามีอินเทอร์เน็ตก็สามารถมองไปที่ตัวคอนโซลได้ใช่ไหมครับเขาก็มีสิทธิ์ที่เอาไปติดตั้งเครื่องส่วนตัวแล้วมันก็จะเอา absent key ของบริษัทเหล่านี้ไปใช้งานด้วยครับซึ่งมันก็จะมีปัญหานะครับถ้าเกิดว่าเราเจอเคสแบบนี้ครับต้องการป้องกันไว้กลัวทาง user เขาเอาไปใช้งานเองส่วนตัวให้เราติ๊กแค่เฉพาะตัวของ security product ก็พอครับให้เขาไปติดตั้งแค่ตัวเอเจนต์พอแล้วเรื่องของการติดตั้งภายหลังเนี่ยเราค่อยมาสั่งเช็คเองจากตัวของคอนโซลอีกทีก็ได้เพื่อป้องกันเรื่องของตัว absent key รั่วไหลประมาณนี้เลยโอเคเสร็จแล้วครับไม่ว่าเราจะเป็นการที่เราไปดับเบิลคลิกติดตั้งตรงหน้าเครื่องหรือว่าเราทำการ deploy ติดตั้งไปเครื่องเขาจะเริ่มมามีการรายงานตัวแล้วนะครับโดยเขาจะรายงานตัวมาที่เมนูของคอมพิวเตอร์อันที่2ด้านบนนะครับโอเคครับผมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับในพวกของตัวเครื่องที่เขารายงานตัวเข้ามาจะเป็นลิสต์ทางด้านขวามือแบบนี้เราลิสต์แบบนี้เลยซึ่งวิธีสังเกตนะครับว่าเครื่องมันติดตั้งจริงๆหรือเปล่าและมันมีโปรดักต์อะไรบ้างตรงข้างหน้าชื่อเครื่องเห็นไหมครับว่าตรงคอลัมน์ชื่อเครื่องเนี่ยด้านหน้ามันจะมีเป็นเรื่องของตัวไอคอนบ่งบอกเล็กๆน้อยๆอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่ารายการ deploy เนี่ยเรา deploy ไปเฉพาะแค่ตัวของ agent มันจะเป็นรูปแบบนี้ครับที่เป็นตัวของกล่องสี่เหลี่ยมมีเครื่องหมายติ๊กถูกด้านในอันนี้ครับหมายความว่าตัวเครื่องนี้มีเอเจนต์แล้วพอมีเอเจนต์แล้วเนี่ยเราเลยสามารถรับรู้เรื่องของตัวข้อมูลได้เลยครับว่าชื่อเครื่องมันชื่ออะไรแต่แล้วก็ IP address เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับผมปัญหาต่างๆมันเป็นอะไรหรือเปล่านะครับโอเคครับหรือว่าแม้แต่เรื่องของตัวการเชื่อมต่อเพราะเอเจนต์ทำหน้าที่หลักในการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับการเชื่อมต่อเรื่องของข้อมูลบนเครื่องต่างๆถ้าเกิดว่าเราติดตั้งเฉพาะแค่ตัวของตัวโปรแกรมแอนตี้ไวรัสเนี่ยมันจะนับเป็นการติดตั้งแบบ standalone นะครับที่จะไม่มีข้อมูลมาโชว์บนเครื่องที่เป็นคอนโซลถ้าเกิดเราอยากให้เครื่องมาโชว์บนคอนโซลเราต้องติดตั้งตัวเอเจนต์ก่อนทุกเครื่องเลยเครื่องถึงจะโชว์ถ้าติดตั้งแค่ตัวแอนตี้ไวรัสเครื่องจะไม่โชว์ครับถ้าเครื่องมีเอเจนต์โอเคครับแล้วถ้าเกิดว่าเครื่องที่มันมีตัวของแอนตี้ไวรัสเนี่ยติดตั้งไปแล้วมันจะหน้าตาเป็นแบบไหนหน้าตาของเครื่องที่มีแอนตี้ไวรัสครับจะเป็นแบบนี้ที่เป็นตัวไอคอนของตัวจอคอมพิวเตอร์อันนี้คือแสดงว่าที่เครื่องเนี่ยมีตัวโปรแกรมแอนตี้ไวรัสแล้วนะครับแล้วก็มีเอเจนต์อยู่แล้วด้วยอันนี้ครับแบบโดยพื้นฐานปกตินะครับตัวเครื่องเนี่ยที่โชว์ควรจะต้องมีตัวจอคอมพิวเตอร์แล้วก็ตัวของที่เป็นตัวเอเจนต์เครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้นะครับผมส่วนทีนี้ถ้าเกิดว่าทางองค์กรที่ใช้งานตัวของไลท์การ์ดล่ะคือไลท์การ์ดเนี่ยมันจะเป็นต้องไปทำการ activate เปิดใช้งานให้เขาอีกทีภายหลังใช่ไหมครับถ้าเป็นตัวของ Console on Cloud ข้อดีคือเราเปิดขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยอันดับแรกก่อนเลยนะครับก่อนที่เราจะไปดาวน์โหลดต่างๆเนี่ยเราอาจจะมาที่ตัวของแถบเมนูด้านบนตัวนี้ก่อนเลยครับแถบนี้ก่อนเลยให้ดูข้างๆช่องเสิร์ชครับที่เป็นตัวของ Quick Link โดยปกติถ้าเกิดเปิดคอนโซลใหม่ๆมันจะมีเลข1สีฟ้ากำกับแล้วพอเราเอาเมาส์มาชี้ตรง Setup Protection ตรงนี้นะครับมันจะมีเป็นปุ่มสีฟ้าขึ้นมาให้เราตั้งค่าได้ครับให้เราทำการคลิกขึ้นมาได้เลยนะครับแบบนี้เลยซึ่งเหมือนกับว่าเราตั้งค่าแบบอัตโนมัติให้ได้เลยนะครับผมนี่คือข้อดีของเขาคือเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเซตพาสเวิร์ดให้กับตัวโปรแกรมมาเลยหลังจากการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอัตโนมัติเราไม่ต้องมาเซต policy มาตั้งค่าพาสเวิร์ดภายหลังเราเซตจากที่ Quick Link Setup Protection ได้เลยนะครับอันแรกตัวนี้ถ้าเกิดว่าต้องการให้มันติดพาสเวิร์ดไปเลยป้องกัน user ถอนออกนะครับเขาติ๊กเปิดขึ้นมาแล้วก็ระบุเรื่องของตัวพาสเวิร์ดลงไปได้เลยแบบนี้เลยถ้าเกิดว่าไม่เป็นไรเราค่อยตั้งค่าภายหลังก็ได้เขาก็ติ๊กปิดนะครับผมส่วนตัวที่2ครับที่เป็นตัว Automatic Resolve ครับตรงนี้ผมไม่แนะนำให้เปิดเลยเพราะว่ามันหมายความว่ามันจะทำการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นที่ตัวโปรแกรมเนี่ยให้อัตโนมัติอะไรที่มันพอแก้ได้ซึ่งไอ้เรื่องของการแก้ปัญหาครับมันนับรวมถึงการรีสตาร์ทเครื่องครับที่มันมีการแนะนำว่าเครื่องต้องรีสตาร์ทมันจะนับว่าเป็นปัญหาเหมือนกันถ้าเกิดว่าเราติ๊กตัวของ Automatic ไว้เนี่ยแล้วที่ตัวโปรแกรม endpoint ครับมันแจ้งเป็นสีเหลืองหรือสีแดงว่าต้องการรีสตาร์ทเครื่องตัวของคอนโซลเนี่ยมันจะสั่งการเอเจนต์นะครับให้ไปทำการรีสตาร์ทเครื่อง
แบบ force restart ที่เราไม่สามารถทำการ cancel ได้เลยนะครับเลยแนะนำว่าให้ปิดออกไปนะครับผมจะได้เลี่ยงเรื่องของตัวการ restart ตัวที่เราไม่ได้พร้อมไม่ได้เต็มใจนะครับอันนี้เลยแต่จุดที่สำคัญคือตัวนั้นล่ะครับที่เป็นตัวของ ESET Light Guard Light Guard ตัวนี้เลยConsole Cloud คือเราติดตั้งลงเรื่องของตัวเอเจนต์เรื่องของตัวโปรแกรมอันที่เราเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันมีความสามารถครับในการจะเปิดใช้งานเรื่องของตัว ESET Light Guard Cloud Sandbox ให้เราอัตโนมัติได้เลยซึ่งมันเป็นข้อดีมากๆครับเพราะว่าจะทำให้เรารับทราบได้ว่าตอนนี้ license key ของ Light Guard ของเราจะได้เปิดใช้งานได้อย่างครบถ้วนไม่ตกหล่นนะครับผมไม่แบบเหมือนกับว่าเราซื้อมาแล้วมันไม่ใช้งานนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นส่วนที่ช่วยได้เยอะจริงๆในการตั้งค่าด้านในมันจะมีเป็นตัว optimal protection กับตัวของ basic นะครับบนกับล่างตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าจำง่ายๆเลยตัวของ basic หมายความว่าเวลาเจอไฟล์ต้องสงสัยเนี่ยไฟล์จะไม่บล็อกไฟล์จะอนุญาตให้ใช้งานต่อแต่ถ้าเป็น optimal ครับหมายความว่าไฟล์เนี่ยจะบล็อกแล้วส่งไปวิเคราะห์ก่อนอันนี้ไม่บล็อกนะครับเบสิกไม่บล็อกแต่ส่งไปวิเคราะห์เหมือนกันด้านบนคือบล็อกแล้วส่งไปวิเคราะห์เราเลือกใช้งานได้เลยครับลองปรับได้เลยปรับจากตัวหน้า Quick Link ที่เป็น Setup Protection ได้เลยนะครับผมเพื่อความสะดวกสบายนะครับปรับแบบนี้ได้เลยที่แนะนำตรงนี้ครับเพราะว่าเผื่อว่าทางองค์กรครับมีความกังวลว่าถ้าเกิดมันดันมาจับตัวของไฟล์ของเราแล้วมันเสียเวลาการทำงานของเราก็อาจจะตั้งค่าเป็น allow ก็ได้แต่ถ้าคำแนะนำครับคือควรจะตั้งค่าเป็นบล็อกนั่นแหละประมาณนี้ครับถ้าเกิดว่าเราเซตติ้งเสร็จแล้วเราก็คลิกที่ตัวแอปพลายนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยพอเราทำการติดตั้งไปแล้วทั้งตัวเอเจนต์ทั้งตัวของแอนตี้ไวรัสนะครับมันก็จะมีการเปิดใช้งานเพิ่มเติมให้เองอัตโนมัติเลยที่เป็นตัวของจอคอมที่มีก้อนเมฆด้านในแสดงบ่งบอกว่าตัวเครื่องนี้มีติดตั้งใช้งานตัวของไลท์การ์ดอยู่นั่นเองนะครับแบบนี้เลยส่วนถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งของตัว on premise เนี่ยมันจะไม่มีการเปิดใช้งานไลท์การ์ดให้ออโตเมติกถ้าเป็นฝั่งของตัว on premise เราจะเปิดใช้งานตัวของไลท์การ์ดเราจำเป็นต้องมาที่ตัวของฮาร์ดครับเพื่อใช้งานในเรื่องของตัว new ขึ้นมาเป็นตัวของ client task เราต้องเลือกในส่วนของตัว task ครับเป็นเรื่องของตัวหมวดหมู่ที่เป็น product activation แล้วก็ทำการ setting เพื่อทำการส่งเรื่องของ license key ที่ชื่อว่าตัวของ Light Guard Advanced แบบนี้ครับส่งไป activate ที่เครื่องก่อนแล้วค่อยมาทำการเซตการเปิดตั้งค่าตรงนี้ใน policy เหมือนก่อน